นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องนักวิทยาศาสตร์คนสุดท้ายแล้วนะฮะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับครับผมนี่นะฮะคือหลังจากนี้จริงๆก็มีอีกหลายท่านนะแต่เราก็อยากจะไปเรื่องอื่นบ้างนะครับเราก็ขอทิ้งท้ายไว้ที่ท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วกันนะครับถือเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยสามารถอธิบายได้แทบทุกสิ่งในโลกนี้นะครับโอ้โหอธิบายได้ดีมากๆนะครับเรามารู้ปุ่มหลังของท่านกันสักนิดหนึ่งไอน์สไตน์เกิดเมื่อวันที่14มีนาคมคริสตศักราช1879เป็นชาวเยอรมนีครับแต่ตอนเด็กๆเขามีปัญหามากว่าเขาเรียนได้ช้ามากการที่เขาเรียนได้ช้าเนี่ยไอน์สไตน์เคยให้ความเห็นตอนที่เขาโตแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สอนกันมาในการเรียนตอนที่เขาเรียนตอนเด็กๆมันมีความไม่ถูกต้องอยู่ในนั้นเขาเลยไม่เข้าใจเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาถูกสอนมาตอนเด็กมันใช่เหรอคือถ้าคิดด้วยเหตุและผลของอัลสไตน์กับวิธีการคิดของเขาจะบอกว่าสิ่งที่สอนมาตอนเด็กอ่ะมันไม่ได้ถูกต้อง 100% มันมีความคลาดเคลื่อนมันมีความซับซ้อนอยู่ในนั้นซึ่งจริงๆมันควรจะอธิบายอีกแบบหนึ่งมากกว่ามันเลยทำให้อัลสไตน์ดูเหมือนเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งตอนเด็กๆแต่พอโตมาเท่านั้นแหละครับโอ้โหฉายแววเลยตอนอายุ15 ปีเนี่ยกิจการโรงงานของคุณพ่อเขานี่แย่ลงเขาก็ไปเรียนเรื่องการแพทย์ไปเรียนเรื่องระบบวิทยาศาสตร์ไปเรียนหลายๆเรื่องแล้วไอน์สไตน์ก็กลายเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ตั้งแต่แค่จบการศึกษาก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ได้เลยสุดยอดมาก1903ไอน์สไตน์แต่งงานกับคุณมิเลวามารีคนนี้แหละครับคือคนที่ปิดทองหลังพระเขาบอกว่าวันที่ไอน์สไตน์ได้รางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์เงินรางวัลทั้งหมดที่ได้เนี่ยเขาต้องเอาไปให้ภรรยาเขาเลยนะเพราะว่าภรรยาเขาอ่ะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำสูตรคำนวณทั้งหมดภรรยาเขาเป็นสุดยอดนักคณิตศาสตร์ที่เก่งมากๆแล้วเป็นคนช่วยงานไอน์สไตน์คือไอน์สไตน์เนี่ยคิดทฤษฎีนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยเอาไปคำนวณดูซิให้ภรรยาคำนวณดูคำนวณเสร็จปุ๊บโอเคถูกต้องอุ้ยประหยัดเวลาไปเยอะเลยซึ่งคุณมิเลวามารีนี่แหละคนนี้นะครับที่ช่วยให้ไอน์สไตน์คิดค้นความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานและมวลสารเป็นสูตรที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆบนโลกนี้มากมายนั่นก็คือ E เท่ากับ mc ยกกำลังสอง E คืออะไร E คือ energy คือพลังงาน M คืออะไรครับ mass C คืออะไร C คือความเร็วแสงพลังงานจะยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลเมื่อมวลของวัตถุนั้นนะฮะคูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสองความเร็วแสงยกกำลังสองมันเป็นสูตรคำนวณปฏิกิริยานอกจากนี้ไอน์สไตน์ยังเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีที่เราท่านเองนะฮะทุกคนที่นั่งดูรายการนี้อยู่ผมว่าเราเข้าใจเรื่องนี้ยากมากนั่นก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพอันดับแรกบอกก่อนคนมักจะเข้าใจผิดเรียกทฤษฎีนี้ว่าสัมพันธภาพไม่ใช่สัมพันธ์คือความเกี่ยวพันสัมพัทธ์คือมีผลต่อกันและกันเพราะฉะนั้นทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยนะฮะหรือว่าrelative theory เนี่ยนะฮะมันถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนมากแต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยนะฮะมันจะไปอธิบายในหลายๆเรื่องซึ่งสิ่งที่ไอน์สไตน์คิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เขาสามารถกลับไปตรวจสอบในทฤษฎีหลายๆคนที่สร้างขึ้นมาแล้วอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันบอกว่าอะไรสนามความโน้มถ่วงหรือแรงโน้มถ่วงเกิดจากดาวดวงหนึ่งที่มีมวลเยอะมากแล้วสร้างแรงโน้มถ่วงทำให้ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ศูนย์กลางแต่ไอน์สไตน์บอกว่าความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงของไอแซคนิวตันที่มีมันไม่สมบูรณ์เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงไม่ได้เกิดจากมวลที่มีมากจนกระทั่งมันดึงทุกอย่างมวลก็คือมวลต้องมีสิ่งหนึ่งที่มวลไปมีผลแล้วทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นการที่มวลไปสร้างผลกระทบแต่สิ่งอื่นเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยไอน์สไตน์เรียกว่าการละอวกาศการละแปลว่าเวลาอวกาศก็คือมนุษย์ในยุคนั้นเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมันคือ3มิตินะมันมีความกว้างความสูงความลึกใช่ไหมฮะแต่ไอน์สไตน์บอกว่าไม่ถ้าเราออกไปในอวกาศเราจะต้องมี4มิติกว้างยาวลึกและเวลามีส่วนเกี่ยวพันด้วย มวลขนาดใหญ่จะก่อให้เกิดการละอวกาศโค้งเกิดขึ้น
ในอวกาศ การที่ดวงจันทร์ทุกวันนี้โคจรรอบโลกเพราะอะไร แรงน้ำถ่วงว่า เพราะการละอวกาศที่เป็นหลุมไงทำให้แรงเหวี่ยงของดวงจันทร์เนี่ยไม่สามารถหลุดออกจากปากหลุมนี้ได้ อ๋อพี่เข้าใจแล้ว มันอยู่ในหลุมมันไหลลงหลุมอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็โดนแรงเบี่ยงออกไว้ แล้วมันก็เลยอยู่ปากหลุมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถออกจากปากหลุมได้ พี่เข้าใจ การละอวกาศคือมวลกดลงไปบนแผ่นหนึ่งที่เป็นพลังงาน แล้วพลังงานเหล่านี้เนี่ยก็จะโค้งงอพอโค้งงอปุ๊บเนี่ยมันสามารถสร้างแรงดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาได้ แล้วไอ้ความโน้มถ่วงหรือการละอวกาศที่เป็นบิดโค้งงอได้เนี่ยมันทำให้เราไปพิสูจน์อีกหลาย ๆ เรื่องได้นะครับ อย่างเช่น เรื่องความเร็วแสงไอน์สไตน์บอกว่าความเร็วแสงเนี่ยเป็นความเร็วที่สูงสุดแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะวิ่งได้ด้วยความเร็วแสงตราบใดที่สิ่งนั้นมีมวลเพราะว่าแสงไม่มีมวลแสงถึงจะสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วขนาดนั้น แล้วพอเราไปผูกกับมิติของเวลา เมื่อเรามีความเร็วเพิ่มขึ้น เวลาจะเดินช้าลงงงไหมยกตัวอย่างพี่เข้าใจ พีทยืนอยู่กับที่เห็นรถวิ่งผ่านที่ความเร็ว100กิโลเมตรรถวิ่งเร็วไหมเร็วไหมเร็วแต่ถ้าพีทไม่ได้ยืนอยู่กับที่พีทยืนอยู่บนรถอีกคันหนึ่งวิ่ง100กิโลเมตรเท่ากันรถคันนั้นจะเร็วไหม เท่ากัน ไม่เร็วเลยรถคันนั้นอยู่กับที่เลยไปพร้อมพีทเห็นไหมความเร็วไม่ได้เกิดขึ้นเท่ากันในทุกๆอริยบทแต่ความเร็วขึ้นอยู่กับผู้สังเกตการว่าผู้สังเกตการอยู่ในสถานะไหนคิดสูตรคำนวณตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ถ้าเราสามารถเดินทางด้วยความเร็วแสงคือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเวลาจะเป็นศูนย์ครับเวลาจะไม่เดินเลยความรู้ของมนุษย์เนี่ยเดินทางมาถึงตรงจุดนี้ในทุกวันนี้เราสามารถหยุดเวลาเป็นศูนย์ได้ถ้าเรามีความเร็วเท่าแสงแต่เราไม่สามารถทำให้เวลาย้อนกลับได้นะครับยังไม่มีทฤษฎีรองรับทุกวันนี้เราสามารถทำให้เวลาเดินช้าลงได้จนถึงกระทั่งหยุดนิ่งแต่เราไม่สามารถเลยไปจากจุดนั้นได้เพราะเรายังไม่รู้เลยความรู้เรายังไม่พอเลยว่าในสรรพสิ่งทั้งหมดนี้จะมีอะไรที่เร็วกว่าแสงได้อีกไม่มีไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเป็นไงสัมพัทธภาพทั่วไปสัมพัทธภาพพิเศษสัมพัทธภาพคลาสสิกของไอน์สไตน์สร้างความรู้เยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมฮะสุดยอดไหมนักวิทยาศาสตร์คนนี้สุดยอดนะไอน์สไตน์นี่เดี๋ยวเราจบช่วงนี้สรุปคิดวิทยาศาสตร์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ